มื้อแลงว่างบ่อ้ายขอพ่อหน้าจักหน่อยดอกเดียวบ่พอจ้า2 ดอกเพราะว่าข่อยเกินจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องสวัสดีสุผู้สุคนจ้าพี่น้องมาเบิ่งข่อยเฮ็ดหยังกินจ้ามื้อนี้พี่ข่อยยำกระปุ่นพี่น้องยำกระปุ่นทะเลแม่จ้าพี่กุ้งตัวใหญ่ๆจ้าคุณสามีซื้อมาให้จ้าพี่เราเลือกถูกแล้วพี่จ้าเราเลือกใส่หน่อยไหมข่อยจ้าข้าวก่อนพี่น้องก็ได้โต๊ะกินข้าวไหม สูงก็เก่าสูงเท่าเลยจะจังเห็นกับข้าวข่อยเนาะจ้าเนาะแบบสูงจังซี่มากับคนหน่อยกินอยู่ข้างหลังพี่จ้าอีหลาหันหน้ามาพี่จ้าพี่ลูกอร่อยไหมลูกคนหน่อยกินข้างหลังมื้อนี้จ้ามาจ้าว่าขอลงมือซิมมึงล่ะพี่น้องแซ่บคักอีหยังวะเผ็ดแปะไตแล้วจ้าน้ำกลับเบิดละสวัสดียังลูกสวัสดีคนเบิ่งจังลูกสวัสดีคนเบิ่งเนาะเผ็ดแปะไตแล้วจ้าแบบน้ำใจบักทัวข้างล่างเป็นพักกันน้ำใจบักทัวหัวไชเท้าแครอทหอมแดงพี่น้องก็จะกินเรือป่ะจ้าก็จะกินเรือดิครับแซ่บไปล่ะแม่แซ่บลูกครับพี่น้องกุ้งตัวใหญ่ๆพี่น้องใส่ใหญ่พี่น้องสดน้ำกันน้ำก็กุไปใส่ละคนหน่อยกุ้งยั่วน้ำปลาแดกพี่น้องยั่วตัวใหญ่แบบหวานพี่น้องน่ากินกับปุ่นเบื่อถ้าไปดีจ้ะเด้อย้ำกับปุ่นทะเลจ้ะจับดูนิ้วบองชอบอะค่ะเอากระปุ่นไป
ตัวทั่วทีบแล้วลูกค่ะมาแล้วจ้าให้ไปดูจ้ะกุ้งปลาหมึกตัวนี้มีเวลาเขาจะบอกสูตรยำแซ่บๆจะให้เบิ้งพี่น้องมื้อนี้หิวลูกขอกินข้าวเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงพี่น้องแล้วอมข้าวกินเองกับบ่กินพี่น้องเคลียไปเคลียมาน่ะครับนั่งกินกับคุณใช่ไหมลูกอะไรนะจ๊ะกุ้งประมาณ10 ตัวจ้ะกูจะกินเบิดบุ๊บเผ็ดแป๊ดไตเลยพี่น้องปวดนั่งเบิ่งพี่ว่าโอ้ยอีนี่กินกูสิเลี้ยงมึงไว้บ่เนาะเด้เนาะกินคักกินเนี่ยน้ำหมักส่วนบ่ล่ะมาแล้วจ้าแซ่บๆค่ะแซ่บอีพี่น้องมาแซ่บน้ำนัวกับน้ำปลาแดกนะจ้ะเดือดดีจ้ะนี่ข้างนอกอาจจะขาวๆเลยพี่น้องแดดดูดมือนี่แดดออกปานเห็นท้องคำด้วยจ้ะมันบ่ค่อยมีแดดไหมพี่น้องเมืองนอกโดนสิมีแดดนะพี่น้องแต่อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เราจ้ะมีแดดกินไม่ได้ลูกจะเอาอะไรผักเอาไหนผักไม่ให้หนูเอาไปไหนลูกมันสิเผ็ดเผ็ดรู้เรื่องไหมเผ็ดเผ็ดทำไงคะรู้ป่ะเอาไปซื้อป่ะมาหายพ่อป่ะพี่น้องลูกข่อยเอามือจุ่มปลาแดกพี่น้องสงสัยเราอยากน้ำข่อยไอ้พ่อเราเอามือเอาไปล้างมือแล้วจังตีละจ้าบ่ยาวเขากล่องนั่งล้างดื้อDonc ça veut dire que d'après Gam, ça veut dire qu'elle n'a plus beaucoup de virus, au moins dans le nez, mais qu'elle a encore, tu vois... Donc... Ah oui, mais c'est pas qu'elle ne l'a pas eu. Ah, ça veut pas dire qu'il pense qu'elle l'a eu, mais que, si tu veux, bon, il y a plus beaucoup de virus. Voilà. Et mon frère, lui aussi, ce matin, il avait du bois à décharger à Albertville, et il m'a dit que, bon... Il était tout seul. Ouais. ไอ้โต๊ะไม้พี่น้องถนัดกินได้ละ Et il était plus jeune ou...
Oh, ตัวเก่ามันกลมโพดเนาะ un an, ต mais comment dire, il me dit que bon, ça fait 3 semaines. Ça, Moi, c'est des par films, exemple, non. ça fait, si c'est ça, j'ai eu mal encore il y a 2-3 jours, un petit peu. ำเกินก่อนที่อื่นบ่ล่ะ Ça va, hein. 4 โมงแรงพี่น้องก็ได้กิน Et ข้าว il pense qu'on est plus contagieux de toute façon. Au bout de 20 jours, มันพี่น้องอันปลาหมึกร้อย c'est au début. ร้อยน้ำปลาแดก Et les cas très graves, ils arrivent rapidement. อืม Alors, j'ai la biologiste que j'ai eu ce matin, parce que comme je suis professeur de santé, elle m'a dit que par contre, les anticorps, on les détecte dans les cas modérés et légers, on les détecte. Il faut attendre un mois pour que les anticorps, on puisse les déceler. Donc, de toute manière, quand il y aura des tests de sérologie, on ne va pas le faire tout de suite, on va attendre. Il faudrait être sûr de l'avoir depuis un mois. Parce qu'elle dit au bout, ils ont eu des études là disant ย้ำสูตรข่อยใส่หมูสับพร้อม anticorps. Non. Alors que les gens avaient... ใส่หมูสับ Ah, pitié. Alors je vais faire mon petit tour à tout à l'heure. Oui, voilà. เนาะปลาหมึกรอบนี้ผัวข่อยซื้อถึกใจครับกุ้งกับปลาหมึกง่ายได้ใจเลยพี่น้องครับเป็นยังไงกันแน่พี่น้องทั้งไทยสำบายดีสุภูสุคนเนาะทางนี้เบื่อเซ็งแล้วจ้าหลายมือแล้วไม่ได้ไปใส่พี่น้องเอ้ยเบื่อก็อยากไปหาลอกเก็บบอกกระเทียมปลาไหมพี่น้องใครว่ามันขึ้นน่ะเริ่มปรุงมายอไม่แง่แล้วฝรั่งแนมกว่าพี่น้องแล้วอันนี้มันนั่งกินอันยังมุมมัมแล้วคนก็เดินเล่นน้ำมันทางเงียบทั้งเงียบสงัดเลยแหละคนหน่อยไปเลยพี่น้องจกน้ำปลาแดกว่ะน้องก้อนกุ้งเป็นไงครับติได้เลยพี่น้องตกกินข้าวข่อยสูงปวดบ่ไม่ต้องเบิ้งดอกนาข่อยจ้าเบิ้งพี่เบิ้งกับเขา
เราอยากกินกุ้งเต้นพี่น้องกุ้งเต้นกำลังหลายอยู่บ้านจ้ะสร้างเขื่อนลำเปล่าลม ลมเจ็บปะคะ เจ็บปะลูก En plus, moi, je suis pour rien. เป็นลม Tu veux un bidon pour te réconforter Hein T'es mal aux fesses Oh Ça va, hein Un bidon น้อง Pam Bah, t'as vu, ça fait pam เริ่มเย็นเริ่มเซ็งพี่น้องมันเย็นได้ข้างนอกก็นั่งในมือข่อยแข็งเลยพี่น้อง Les contacts หนาวมาเด้อจ้าวิ่งมาเลยพี่น้องว่าวันตกแล้วพักตั้งนานอิ่มแล้วจ้าคนนอนกวนแล้วจะคุบน้ำปลาแดกอีกพี่น้องเนาะอิ่มน้ำกันได้พี่น้องมาจ้ามาคลิปนี้เนาะจ้าเนาะกดติดตามกดกระดิ่งน้ำจ้าจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของข่อยเนาะพี่น้องเนาะกดแชร์กดคอมเมนต์ได้จ้ากดแชร์ข่อยน้ำด้วยจ้ามาก ฝากกดติดตามแล้วก็แชร์คนอื่นเบิ่งน้ำด้วยจ้าอย่าเบิ่งผู้เดียว มันสิเก็บกดพอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า